เพื่อนๆลองนึกภาพตามกันนะครับเมื่อเราตื่นนอนเวลาเดียวกันทานอาหารเช้าเหมือนเดิมออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเดิมๆเดินทางไปทำงานด้วยเส้นทางเดิมและทานมื้อเที่ยงที่ร้านเดิมๆทุกวันหยิบมือถือขึ้นมาก็เปิดใช้แอปเดิมๆทุกวันฝึกฝนทักษะต่างๆก็แบบเดิมๆฟังดูแล้วน่าเบื่อมากเลยใช่ไหมครับผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันจนกระทั่งผมค้นพบว่าการมีกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอและวางแผนมาอย่างดีนั้น มีข้อดีอยู่มากมายเหมือนกัน เรามาลองคิดถึงข้อดีของการมีกิจวัตรประจำวันในชีวิตดูนะครับ ถ้าเราทำกิจวัตรเดิมๆทุกวัน เรามักจะรู้สึกไม่ง่วงเวลาตื่นนอน ไม่เคยลืมกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์ ไม่ลืมกุญแจรถหรือที่จอดรถประจำของเรา ถ้าเรามีกิจวัตรของมื้ออาหารแบบเดิมๆทุกวัน เราก็จะไม่เสี่ยงกับการที่จะไม่สบายปวดหัวท้องเสียไม่รู้สึกหิวหรืออ่อนแรงและไม่มีมื้ออาหารที่ไม่ถูกปาก ถ้าเรามีกิจวัตรการออกกำลังกายเดิมๆทุกวันเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บหรือกล้ามเนื้ออักเสบไม่เคยขาดพลังงานในการออกกำลังกายและไม่ต้องรอคิวใช้เครื่องออกกำลังกายที่ฟิตเนสเมื่อเราลองดูรายการข้างต้นอาจจะดูไม่สมจริงเท่าไหร่อาจจะเหมือนเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาแต่นั่นคือชีวิตจริงถ้าเราจัดวางสิ่งต่างๆในกิจวัตรประจำวันอย่างดีที่สุดแล้วและไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากแผนการของเราก็จะไม่ต้องเจอกับปัญหาเรื่องเหล่านั้นอีกเลย เรามาลองดูในเรื่องของอาหารกันนะครับ การกินอาหารเดิมๆทุกวันเนี่ยผมได้ทดลองปรับอาหารอยู่ช่วงหนึ่งในตอนที่ต้องการปรับให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น หลังจากศึกษามาหลากหลายวิธีก็ได้ทางที่ดีและเหมาะสมว่าร่างกายของเราต้องการอะไร และจดบันทึกมื้ออาหารแบบต่างๆสำหรับทุกมื้อ แน่นอนว่าช่วงแรกๆมันก็ไม่ลงตัวอยู่บ้างเพราะบางครั้งก็รู้สึกหิวนอกมื้ออาหารและไม่ชอบอาหารที่วางแผนไว้เท่าไหร่แต่หลังจากที่ปรับไปปรับมาในช่วง1 เดือนทุกๆอย่างก็ลงตัวมากขึ้นผมแฮปปี้กับการกินอาหารในทุกๆมื้อและอาหารเหล่านั้นก็ให้พลังงานให้สารอาหารตามที่วางแผนไว้อย่างดีและช่วยให้ร่างกายอยู่ในจุดที่โอเคตามที่ตั้งใจไว้โดยมื้ออาหารทั้ง3 มื้อพร้อมอาหารว่างของผมมีความหลากหลายพอสมควร ทำให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นจริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่การมีกิจวัตรที่ดีช่วยให้เรามีเรื่องดีๆในชีวิตได้ง่ายๆครับอีกข้อดีหนึ่งก็คือกิจวัตรที่ดีมักจะมีผลลัพธ์ที่คาดเดาได้และควบคุมได้การมีความสามารถในการคาดเดาสิ่งต่างๆได้อาจฟังดูแล้วน่าเบื่อแต่เมื่อมันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเรามันช่วยเราได้และมีประโยชน์จริงๆเพราะเมื่อเราตั้งเป้าหมายต่างๆเรามักจะพยายามที่จะคาดการณ์ขั้นตอนต่างๆที่จะเกิดขึ้น และนำพาเราไปสู่เป้าหมายเหล่านั้น แต่นั้นก็เป็นเพียงการประเมินคร่าวๆในเบื้องต้นก่อน เพราะถ้าเราไม่เคยทำงานนั้นมาก่อนก็จะไม่มีประสบการณ์มารองรับได้แน่ชัดว่าจะได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ต้องการจริงๆหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราสามารถมีวินัยทำสิ่งเดิมๆมาเป็นเวลาหลายๆสัปดาห์ได้เราจะเริ่มเห็นแนวโน้มของผลลัพธ์ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับเช่นถ้าเราทานอาหารเดิมๆทุกวันเป็นเวลา1 เดือนและน้ำหนักเริ่มลดลงไปได้2-3 กิโล เราก็จะสามารถคาดเดาได้ว่าเราก็มีโอกาสที่จะลดน้ำหนักลงได้อีก2-3 กิโลในเดือนถัดๆไปด้วยกิจวัตรเดิมๆวิธีเหล่านี้สามารถเชื่อถือได้กว่าการตั้งเป้าหมายแบบสุ่มๆและพยายามบรรลุเป้าหมายด้วยการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารไปเรื่อยๆเพราะวิธีนี้เป็นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของขั้นตอนก่อนหน้าเพื่อทำนายถึงผลลัพธ์และอีกข้อดีของกิจวัตรที่ดีนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ความอดทนอะไรเพราะเนื่องจากเราทำสิ่งเดียวกันทุกวันเป็นกิจวัตรมันจึงกลายเป็นนิสัยได้ค่อนข้างเร็ว และหลังจากนั้นเราก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามหรือวินัยมากมายนักที่จะรักษากิจวัตรเหล่านั้นไว้ เช่นเราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจหลีกเลี่ยงอาหารที่มีความหวานมากในทุกๆวัน เพราะเราไม่ทานหวานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เราก็จะข้ามความอยากกินหวานไปได้เอง และหลังจากทำแบบนั้นไปได้นานพอสมควร เราจะหยุดมองหาอาหารอื่นๆ เพราะเราเรียนรู้ไปแล้วว่าเราทานอะไรบ้างประเภทไหนบ้าง เราแทบจะไม่อยากกินขนมหวานแม้มันจะมาวางอยู่ตรงหน้าก็ตาม และอีกข้อดีของกิจวัตรที่ดีคือเราสามารถปรับปรุงกระบวนการเดิมๆและประหยัดเวลาได้มากขึ้นถ้าคุณทำกิจวัตรเดิมๆทุกวันมันจะง่ายมากครับที่จะสังเกตเห็นจุดที่ไม่ราบรื่นจุดที่ทำให้คุณเสียเวลาคุณจะสามารถประหยัดเวลาและไม่จำเป็นต้องมีความพยายามมากมายอะไรเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับถ้าผมใช้วิธี Slow Carb Diet และการกินถั่วเลนทิล1 ถ้วยทุกๆวันซึ่งจะใช้เวลาในการจัดเตรียมประมาณ30 นาทีเพื่อทำความสะอาดและปรุงอาหารดังนั้นผมจึงปรุงอาหารในปริมาณมากขึ้นในช่วงวันหยุดและเตรียมไว้สำหรับทุกวันคุณก็จะประหยัดเวลาไปได้30 นาทีในทุกวันทำงานของคุณ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณสามารถปรับปรุงได้คือการช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าส่วนผสมอะไรสามารถใช้ร่วมกันได้ในหลายๆเมนูคุณก็สามารถซื้อเพิ่มขึ้นได้ในราคาที่ถูกลงด้วยและคุณก็จะสามารถวางแผนการเดินซูเปอร์มาร์เก็ตให้เหลือเพียงแค่เดือนละ 1-2 ครั้งก็พอและอาหารเหลือทิ้งต่อวันของครอบครัวคุณก็จะลดลงอีกด้วยเพราะคุณรู้ถึงปริมาณที่แน่นอนที่ต้องใช้ในแต่ละวันจริงๆการตื่นนอนและการเข้านอนในเวลาเดิมๆก็มีข้อดีเช่นกันนะครับ เพราะร่างกายของเราจะทำงานได้ดีขึ้นเมื่อเราได้นอนอย่างสม่ำเสมอและมีปริมาณการนอนที่เพียงพอและเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่นและไม่งัวเงียคุณจะไม่มีคืนที่นอนไม่หลับอีกต่อไปเพราะเมื่อคุณทำกิจวัตรก่อนนอนเดิมๆคุณจะขจัดความไม่แน่นอนทั้งหมดออกไปคุณจะสามารถหาสาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับได้คุณจะเรียนรู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้คืนที่สงบและผ่อนคลายได้ดียิ่งขึ้นและทุกวันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมี productivity ที่ดีในทุกๆวัน ถ้าคุณทำกิจวัตรยามเช้าเดิมๆซ้ำๆและเป็นกิจวัตรที่ดีมันก็เหมือนคุณกำลังสร้างทางหลวงที่ดีให้กับจิตใจและร่างกายของคุณและเป็นเส้นทางที่เดินทางง่ายไม่ผ่านเส้นทางลูกรังในป่าหรือทางที่ทุรกันดารและคุณจะไม่เสียเวลาให้กับอินเทอร์เน็ตหรือการเล่นมือถืออีกต่อไปเพราะคุณคุ้นชินแล้วกับการเริ่มต้นด้วยงานที่สำคัญที่สุดก่อนซึ่งคุณไม่ต้องใช้ความอดทนใดๆเพราะมันเป็นนิสัยไปแล้วแต่แน่นอนว่าบางคนอาจจะต้องการความหลากหลาย เพราะความหลากหลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตและผมเองก็ไม่ได้อยากลดค่าของเรื่องนี้ลงแต่เมื่อพูดถึงการบรรลุถึงเป้าหมายต่างๆผมคิดว่ามันถูกประเมินค่าสูงเกินไปเพราะคุณสามารถคืบหน้าไปยังเป้าหมายต่างๆได้เร็วกว่าถ้าคุณมีกิจวัตรที่ดีและสม่ำเสมอคนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยอยู่แล้วสามารถทำสิ่งเดิมๆที่ดีได้ในทุกๆวันอยู่แล้วตัวอย่างเช่นอยากให้คุณลองคิดถึงมื้ออาหารปกติที่คุณทานในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาแน่นอนว่าไม่รวมมื้อพิเศษที่คุณไปทานนอกบ้านตามโอกาสต่างๆนะครับนับเฉพาะมื้ออาหารที่คุณสามารถจะทานมันทุกๆวันผมเดาว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่คงนึกถึงชื่อเมนูอาหารได้ไม่เกิน10 เมนูดังนั้นเนื่องจากเราทำสิ่งเดิมๆทุกวันอยู่แล้วทำไมเราไม่ออกแบบกิจวัตรนั้นให้อย่างมีสติทำไมไม่เลือก 4-5 เมนูที่ดีที่สุดไว้สำหรับเป็นทางเลือกในการทานมันทุกๆวันแน่นอนว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนมากมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นคุณอาจไม่สามารถทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกๆวันแต่นั่นก็โอเคและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องมีข้อยกเว้นกันบ้างการมีข้อยกเว้นบ้างเป็นครั้งคราวไม่ใช่ปัญหาอะไรกับเรื่องของกิจวัตรกลับกลายมาทำให้ชีวิตน่าตื่นเต้นและสนุกยิ่งขึ้นมันทำให้เรารู้สึกเหมือนมีการเฉลิมฉลองบ้างและคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความอ้วนเท่าไหร่นักเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณจะกลับมาในกิจวัตรที่จริงจังเหมือนเดิมของคุณในวันพรุ่งนี้ยิ่งคุณจัดระเบียบและควบคุมชีวิตของคุณได้มากเท่าไหร่คุณก็จะสามารถยอมรับความเป็นธรรมชาติและข้อยกเว้นสนุกๆได้มากขึ้นและเนื่องจากชีวิตของคุณรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยแล้วการมีวันสนุกๆบ้างและออกนอกเส้นทางบ้างจึงไม่ใช่ปัญหาเลยครับแต่แน่นอนว่าการมีกิจวัตรที่สม่ำเสมออาจจะมีข้อผิดพลาดที่ตามมาได้เหมือนกันถ้าคุณทำสิ่งเดียวกันทุกวันคุณก็มีแนวโน้มที่จะพลาดการมองไม่เห็นภาพรวมไปคุณสามารถปรับปรุงกิจวัตรให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นได้แต่คุณอาจจะเริ่มสูญเสียบริบทของเรื่องใหญ่ๆได้เช่นกันตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นผู้บริหารของบริษัทตัวเองคุณอาจจะเก็บรวบรวมสถิติและยอดขายว่าธุรกิจของคุณเป็นอย่างไรโดยเริ่มแรกคุณอยากจะเริ่มใช้ Excel ในการจัดเก็บข้อมูลก่อนซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะกินเวลามากถึงวันละ1 ชั่วโมงในทุกๆวันภายใน1 เดือนคุณอาจจะปรับปรุงวิธีการบันทึกให้เร็วขึ้นเหลือ30 นาทีต่อวันหลังจากนั้นคุณอาจจะอยู่กับวิธีการนี้ไปอีกหลายต่อหลายเดือนโดยไม่มีการพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นก็ได้แต่เมื่อผ่านไปสักระยะคุณอาจจะศึกษาวิธีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างระบบและเหลือเพียงการใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลเพียง5 นาทีต่อวันเท่านั้นดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการมองไม่เห็นปัญหาการทบทวนกิจวัตรของคุณบ้างในทุกๆเดือนก็เป็นความคิดที่ดีแต่อย่าคิดถึงการปรับปรุงหรือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับลองคิดนอกกรอบแทนที่จะให้มันดีขึ้นเพียงแค่ 10-20% คุณจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้น 100-200% ไปเลยครับบางคนอาจจะมีความคิดเห็นต่างว่าแต่เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะเรามีสมองทำไมเราต้องทำสิ่งเดิมๆทุกๆวันผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นในตอนแรกแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณทำชีวิตให้เป็นกิจวัตรที่ดีและทำสิ่งเดียวกันในทุกๆวันคุณอาจจะมีคำถามว่าจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตคืออะไรแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นเลยครับคุณไม่จำเป็นต้องทำชีวิตทั้งหมดของคุณเป็นกิจวัตรทำแค่กับสิ่งที่น่าเบื่อเท่านั้นและความรับผิดชอบที่ไม่ต้องใช้ความคิดโดยวิธีนี้คุณสามารถทำสิ่งเหล่านั้นให้เสร็จเร็วขึ้น
และทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการในช่วงเวลาที่เหลือของวันพร้อมกับความรู้สึกว่าชีวิตของคุณยังมั่นคงครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกๆคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตาม YouTube นิววีราชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ